วันนี้เราจะมารีวิวนะคะการใช้โทรศัพท์ที่เวลาไม่มีคลื่นไม่มีคลื่นโทรศัพท์ไปตามที่เที่ยวต่างๆหรือว่าไปตามต่างประเทศเวลากลับมาแล้วเราจะโทรหาในราคาเรทปกติของบ้านเรานะคะแต่ว่าต้องใช้คลื่น Wi-Fi ในการโทรนะคะวิธีการเซตก็อยู่ที่ตัวเครื่องมือถือด้วยจะต้องรองรับไปที่การอย่าง iPhone 6 เป็นต้นไปอย่างเงี้ยรองรับไปที่การตั้งค่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวนะไปหาเมนูที่เป็นชื่อคำว่าโทรศัพท์ปุ๊บแล้วก็เลือกโหมดการโทรผ่าน Wi-Fi นั่นเองแล้วก็เปิดค่ะก็เปิดการใช้งานปุ๊บหรือไม่ก็บางทีจะมีให้กดสัก3 รอบแล้วก็เปิดการใช้งานสัก3 รอบนะคะอันนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่หน้าจอหลักเราจะต้องเชื่อม Wi-Fi ค่ะปุ๊บต้องเชื่อม Wi-Fi ที่อย่างเช่นไปตามโรงแรมหรือว่าสถานที่ต่างๆที่มี Wi-Fi หรือว่าจะเป็นเพื่อนปล่อย hotspot แล้วให้เราใช้อะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันถ้าไม่มีคลื่นโทรศัพท์เดี๋ยวนะจับ Wi-Fi เรียบร้อยละเป็น 5G ตึ๊บก็นี่ต้องปิดโหมดนี้ด้วยอันนี้ป้องกันเวลาไปต่างประเทศอะค่ะจะไม่ต้องเสียโรมมิ่งเสียค่าโทรแพงๆเปิดการทำงานของโหมดนี้ปุ๊บไม่มีขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะลองโทรกันดูว่าโทรได้จริงไหมนะคะโทรหาใครโทรหาแม่ไม่ได้อ๋อลืมเดี๋ยวนะใช้ Wi-Fi ยังเชื่อม Wi-Fi หรือยังเมื่อกี้ยังไม่เชื่อม Wi-Fi เลยเปิด Wi-Fi ก่อนเมื่อกี้เผลอปิดโอเคมี Wi-Fi ต้องเป็นสัญลักษณ์นี้ถึงพร้อมใช้งานรูปเครื่องบินรูป Wi-Fi อันเนี้ยถึงพร้อมใช้ที่เดี๋ยวเราจะมาลองโทรโทรหาแม่โอเคใช้ได้ชอบมากเลยเมนูนี้จบการรีวิว